สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แม่โนจะมาอัปเดตผักสวนผักเล็กๆในกระถางของแม่โนที่โดนลมพายุพัดวันนั้นให้ชมกันนะคะหลังจากที่พายุพัดแล้วก็กอไผ่โค่นไปนะคะตรงนี้ก็จะร้อนเพราะไม่มีต้นไม้ให้ร่มเงาเลยนี่คือสภาพกอไผ่ที่พังวันนั้นที่แม่โนถ่ายคลิปให้ดูนะคะมันอยู่กลางที่ด้วยค่ะที่จะสร้างบ้านคือว่าที่ตรงนี้เนี่ยนะตอนแรกแม่โนซื้อไผ่กิมซุ่งมาถุงหนึ่งซื้อมาจากงานกล้วยไข่งานของจังหวัดอะค่ะก็ไม่ได้เอาไปปลูกสักทีวางไว้ตรงเนี้ยตอนแรกวางไว้ตรงนู้นนะคะวางไว้ตรงนั้นรดน้ำแล้วทีนี้ขยับมาไว้ตรงนี้ไม่ได้เอาไปปลูกกลายเป็นกอไผ่ใหญ่โตประมาณนี้แต่อยู่ใกล้บ้านนะคะอยู่ใกล้น้ำทีนี้ก็เลยแตกหน่อเรื่อยๆขยายกอออกมาเรื่อยๆก็ได้กินหน่อเรื่อยมานะคะแต่คุณยายก็ไม่ชอบให้อยู่กลางที่เพราะว่ามันรกอยากให้ออกนานแล้วแหละแต่เราก็เสียดายนะคะอยากเอาไว้กินหน่อไม้ใกล้ๆบ้านเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยหน่อไม้จะมีเฉพาะช่วงฤดูฝนแต่หน่อไม้ชนิดนี้เนี่ยถ้าเขามีน้ำบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะแตกหน่อให้เราเป็นประจำนะคะคือที่มันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวแม่โน่จะปรับกล้องไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ค่ะคือที่น่ะอยู่ระหว่างตรงเสาไฟนั่นนะคะที่หน้าบ้านแล้วก็ไปมุมโน้นเลยนะคะไปถึงตรงนั้นเลยนะคะตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงกลางๆพอดีพอลมพัดคุณตาน้องแพนก็เลยไหนๆก็ไผ่ก็โค่นแล้วก็เลยจะไม่เอาไว้ละเลยตัดออกทิ้งนะคะเราก็จะโละตรงนี้ละส่วนตรงนี้คือที่เดิมที่เคยเอาผักกระถางไว้นะคะตอนนี้ก็จะเหลือแต่กระถางที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรก็ตัดกอไผ่ออกไปแล้วตอนที่ตัดกอไผ่ออกไปนี่กิ่งไผ่ซึ่งไผ่ชนิดนี้ใบมันจะใหญ่แล้วก็หนามากกิ่งไผ่เยอะมากมันก็เลยล้มมาทับผักในกระถางหมดนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากตรงนี้เพราะว่าขืนเอาไว้ตรงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากดูนะคะต้นไม้นี่อันนี้เป็นดอกชบาพยายามรดน้ำไว้เพราะว่าเราปลูกลงดินไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมในกระถางนี่เป็นบัวตองนะคะแย่แล้วพริกเนี่ยเป็นพริกขี้หนูซึ่งปลูกลงดินตอนที่กอไผ่คุมอยู่เนี่ยก็เริ่มแตกใบงามแต่ตอนนี้คือย้ายเขาไม่ได้ด้วยกอไผ่ก็ออกไปแล้วเขาไม่มีร่มตอนนี้พริกขี้หนูที่เหลืออยู่ก็จะมีอยู่3 ต้นนะคะแล้วก็ต้นนี้ตอนที่ตัดออกนี่พยายามเป็นห่วงต้นลิ้นจี่ค่ะกลัวต้นลิ้นจี่จะหักแต่คุณตาก็พยายามเก็บรักษาไว้ให้อย่างดีแม่โนก็เลยย้ายผักกระถางมาไว้บังร่มเงาบ้านซึ่งตรงนี้จะได้แดดครึ่งวันนะคะขณะที่แม่โนถ่ายคลิปอยู่นี่เวลา2:30นะคะ8:30 นาทีนี่แค่โดนแดดครึ่งวันนะคะ
ทีนี้กว่าจะครึ่งวันเนี่ยนี่เพิ่ง2:30เองนะคะ ดูความร้อนของตอนนี้สังเกตเห็นว่าแห้งดินแห้งนะคะใบโหระพานี่เริ่มเฉาพริกเฉาบ้างนิดหน่อยนะคะต้นนี้พริกขี้หนูไม่เฉามากแม่โนไปขุดผักชีมาใส่มาปลูกไว้เมื่อวานนี้เองยังไม่ติดดีต้นนี้เป็นพริกหยวกซึ่งแม่โนซื้อเม็ดมาเพาะที่ปลูกลงดินตายหมดค่ะไม่รอดแต่อันนี้คือที่ต้นเล็กๆที่เหลืออยู่ในกระถางแล้วแม่โนไม่ได้เอาลงดินคิดว่ามันจะไม่โตก็โตนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวเก็บเม็ดไว้ลองทำพันธุ์ต่อต้นนี้เป็นพริกขี้หนูค่ะถ้ากระถางทรงเหลี่ยมๆแบบนี้จะปลูกพริกขี้หนูทั้งหมดนี่ก็ขี้หนูส่วนกระถางนั้นเพิ่งจะเอาผักชีมาปลูกนะคะเนี่ยเป็นขี้หนูชุดเดียวกันทั้งหมดเลยพยายามรดน้ำให้เขาอยู่ต้นนี้นี่คือเขาโค่นรากลอยขึ้นมาแล้วแม่โนก็จับลงดินใหม่มีรอยขุดสังเกตเห็นเป็นรอยขุดขุยๆนี่ไหมคะคาดว่าจะเป็นลูกคางคกเนี่ยค่ะนี่ก็พริกขี้หนูชุดเดียวกันนะคะนี่ตรงนั้นด้วยอันนู้นก็เหมือนกันต้นนี้ก็พริกขี้หนูเหมือนกันส่วนตรงนี้สะระแหน่ซึ่งตั้งแต่วันที่ตัดไม้ไผ่ออกแม่โนไม่มีเวลายกเข้ามาเพราะแม่โนช่วงนี้ยกของหนักเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องมดลูกนิดหนึ่งนะคะก็เลยยังไม่ได้ยกเข้ามารอจนกว่าจะมีคนช่วยยกก็เลยเฉาไปเยอะอยู่ค่ะตากแดดอยู่2-3 วันตอนนี้เริ่มฟื้นตัวดีละใบเริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วนะคะเพราะเม็ดแมงลักมาปลูกในกระถางที่ตัดจากขวดนะคะส่วนอันนี้น่าจะเป็นเม็ดพริกงอกขึ้นมาคือตอนแรกไม่รู้ว่าจะเอาดินมาเติมเป็นกระติกน้ำเก่าเสียดายก็เลยเอามาปลูกต้นไม้ว่าจะเอาดินมาเพิ่มนะคะนี่ก็เลยจำไม่ได้ว่าเอาเม็ดอะไรมาโรยไว้เราต้องรอแตกใบก่อนค่ะแต่อันนี้น่าจะเป็นพริกที่หล่นแล้วก็ขึ้นเองนี่ค่ะผักหวานบ้านขออภัยผักหวานป่าแย่หมดเลยตั้งแต่วันที่ตากแดดต้องดูอาการก่อนว่าจะรอดไหมนะคะเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปทางโน้นอยู่ตรงนี้นี่ก็ดูอาการแล้วแดดครึ่งวันก็หนักหนาอยู่ค่ะกำลังคิดว่าจะย้ายเข้ามาในร่มนี้ดีไหมคือยังไม่ได้เก็บกวาดทำความสะอาดลมพัดข้าวของกระจัดกระจายทุกวันเมื่อวานนี้ก็ลมแรงมากลมแรงทั้งวันค่ะเมื่อวานนี้นี่เป็นใต้ต้นส้มโอนะคะก็จะมีร่มจนกระทั่งถึงบ่ายบริเวณนี้เป็นข้างๆกระท่อมคิดว่า
จะเอาผักมาแอบซ่อนอยู่แถวๆนี้ก่อนพักฟื้นน่าจะดีแต่ต้องเดี๋ยวรอให้มีคนช่วยยกก่อนนี่เป็นพริกขี้หนูที่ปลูกไว้ในกระถางนานแล้วค่ะทีนี้พอไม้ไผ่โค่นทับก็เลยยอดหักแย่หมดรดน้ำไว้แล้วไม่ต้องเอาผักชีมาแอบปลูกไว้ด้วยนี่ค่ะเอามาจากในส่วนของพ่อหนึ่งคือมันโดนแดดตลอดทั้งวันสงสารเดี๋ยวจะตายซะก่อนนี่ก็เริ่มแตกใบอ่อนขึ้นมานิดนึงละคือดินเขาเนี่ยรดน้ำไปแล้วยังมีความชื้นอยู่เช้านี้ยังไม่รดน้ำนะคะแม่โน่จะมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนว่า2:30 ถึง 3 โมงเช้าเนี่ยขณะนี้เนี่ยเริ่มร้อนมากแล้วนะคะเมื่อวานนี้3 โมงเช้านี่อุณหภูมิอยู่ที่30 องศาก็เลยจะให้ดูก่อนว่าแค่ตอนเช้านี่ก็ผักก็เริ่มเฉาแล้วนะคะกะเพรายังรอดอยู่ค่ะนี่เป็นกะเพราแดงนะคะคุณผู้ชมหอมมากเลยเป็นกะเพราไทยเรานี่แหละเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ซึ่งไม่ใช่ที่ซื้อเมล็ดมาปลูกนะคะอันนี้แม่โน่ไปเอาเม็ดของแมงลักมาเพาะไว้นี่ก็เหมือนกันตรงกระถางนี้เนี่ยจะโรยเม็ดแมงลักไว้เบี้ยเล็กๆนี่อาจจะเป็นที่เขาจะงอกขึ้นมาใหม่ส่วนนี้สตอเหลือรอดอยู่2 ต้นนะคะที่ลงดินไปตอนนี้ขณะนี้ตายหมดแล้วเดี๋ยวรอหน้าฝนก่อน2 ต้นนี้น่าจะไม่รอดต้นมหัศจรรย์นะคะที่เรากินเม็ดไปแล้วดื่มน้ำแล้วจะหวานนะคะตอนแรกบริเวณนี้นี่คือแม่โน่สารตะแกรงไว้เนี่ยล้อมไก่แล้วเอาฟางมาใส่แล้วก็ปลูกพริกหยวกไว้นะคะแต่ว่าพอแรงเข้าพริกหยวกไม่รอดลมพายุพัดคืออันนี้บางตัวบ้านนะคะเนี่ยแต่ความแรงของพายุตะแกรงพังคือขนาดตะแกรงโปร่งขนาดนี้ยังพังก็เดี๋ยวจะต้องหาเวลาซ่อมแซมใหม่ผักหวานบ้านขึ้นเองจ้ะอันนี้เป็นพริกหยวกต้นเดียวที่ปลูกลงดินแล้วรอดนะคะแต่ก็ดูสภาพต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะส่วนตรงนี้ไม่รู้พริกอะไรเกิดขึ้นมาเองนะคะอันนี้เป็นต้นมะอึกนะคะคือเม็ดน่าจะหล่นลงมาแล้วก็งอกแต่ตอนแรกกับมิโนพยายามขอเม็ดเข้ามาหาเม็ดมาเจอที่ไหนก็เก็บมาพยายามเพาะแต่ว่าไม่ขึ้นแต่อันนี้เม็ดลมพัดหล่นมายังไงไม่รู้ค่ะอันนี้งอกเองถูกหนอนชอนใบเยอะเลยตอนนี้เริ่มติดดอกแล้วนะคะก็รอลุ้นอยู่อันนี้ไม่รู้พริกอะไรนะคะใบใหญ่มากขึ้นเองเหมือนกันเม็ดหล่นมาหรืออาจจะไหลมาตามน้ำที่ฝนตกแล้วน้ำจะไหลมาทางซ้ายมือนะคะไหลมาทางสวนกล้วยพริกขี้หนูที่เอามาปลูกฝากกอกล้วยไว้คือถ้าเราปลูกพริกอะไรใกล้ๆกอกล้วยมันจะมีความชื้นสูงจะงอกดีนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นพริกที่เราเพาะเมล็ดแล้วก็ถอนมาปลูกโตช้ามากค่ะแต่
แต่ตอนนี้อาศัยร่มเงาของกอกล้วยแล้วก็ความชื้นแถวนี้เขาก็เลยไม่มีผลกระทบกับช่วงแล้งนี้เท่าไหร่ปลูกมา2 ปีแล้วค่ะยังไม่ได้กินแต่ก็ต้องรอด้วยความอดทนเนาะต้นนี้พริกน่าจะเป็นขี้หนูค่ะโอ้มดเริ่มมารบกวนแล้วขึ้นเองขึ้นตอนไหนไม่รู้อาศัยบังร่มเงาบ้านเลยไม่เหี่ยวนะคะพอไมโนมาเจอก็เริ่มต้นใหญ่ละก็เลยพยายามมารดน้ำไว้ให้แต่ไม่เคยใส่ปุ๋ยอะไรแล้วก็ยอดนี่หักไปแล้วย้อนกลับมาตรงกอไผ่นิดนึงนะคะคือตั้งแต่ตัดกอไผ่ออกเนี่ยตัดต้นมะกรูดออกไป1 ต้นนี่คือตอมะกรูดนะคะเพราะกอไผ่มันทับร้อนมากค่ะสังเกตดูแดดนะคะคุณผู้ชมนี่ต้นไม้ไม่มีร่มกล้วยไม้ไม่โน่อาการแย่แล้วค่ะนี่เป็นกล้วยไม้ช้างนะคะส่วนอันนี้เป็นกะเลกะล่อนซึ่งน่าสงสารเขานะคะเขาพยายามออกดอกแต่กำลังจะเหี่ยวแล้วออกไม่ได้ร้อนจัดใบหมากเหลืองนะคะสังเกตว่าใบไหม้เนี่ยค่ะใบไหม้เลยร้อนกล้วยไม้จะไม่รอดแล้วค่ะเดี๋ยวจะโดนแดดไปไม่กี่วันจะต้องเก็บเข้าร่มเผื่อเขาจะรอดมะนาวยังไม่ได้ปลูกเมนูไปได้เมล็ดอัญชันมาค่ะอันนี้ม่วงอ่อนนะคะไปตรวจถนนแล้วเห็นก็เลยขอมาที่มีอยู่คือม่วงเข้มแต่อันนี้เป็นม่วงอ่อนค่ะเดี๋ยวถ้ามีดอกแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ